สวัสดีครับวันนี้ช่องแจกกับจอยก็จะพาทุกคนไปดูเครื่อง Workstation นะครับนี่อยู่ตรงหน้าเราแล้วเครื่อง Workstation เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่ามันต่างจากเครื่อง PC ที่เรารู้จักแล้วก็ใช้งานทั่วไปกันยังไงบ้างนะครับเรามาดูว่าเครื่อง Workstation มันเล่นเกมได้หรือเปล่าแล้วก็จุดประสงค์หลักที่เขาออกแบบมาเขาเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับแล้วก็อุปกรณ์ภายในต่างๆพวกแรมพวก CPU อะไรต่างๆเนี่ยพวกการ์ดจอมันต่างจากเครื่อง PC ทั่วไปยังไงทำไมเขาถึงเรียกว่า Workstation นะครับถ้าพร้อมแล้วทุกคนไปดูพร้อมกันเลยครับคอมพิวเตอร์ทุกวันเนี่ยที่มันมีอยู่ก็จะมีเครื่อง PC เครื่องโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็เครื่องเซิร์ฟเวอร์แต่ว่าวันนี้เราจะมาโฟกัสเกี่ยวกับWorkstation ว่ามันต่างจากไอ้เครื่อง PC หรือว่าทำไมมันไม่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับเครื่อง Workstation มันจะถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่แบบเปิดได้ตลอดแล้วก็ไม่เปลืองไฟมากนะแล้วก็เสียงเงียบสังเกตว่าเรามาใกล้ๆเสียงพวกพัดลมพวกอะไรมันจะเงียบมากแล้วก็หลักการออกแบบก็คือมันจะสามารถรันงานหนักๆได้โดยที่เครื่องมันไม่แฮงเพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกฮาร์ดแวร์ที่เขาออกแบบมาโดยเฉพาะของมันเลยนะครับมันจะไม่เหมือนเครื่องเดสก์ท็อป PC ที่เราใช้งานบางทีก็อาจจะจอฟ้าหรือว่าใช้ไปแล้วก็แฮงอะไรประมาณนี้เพราะว่าการระบายความร้อนแล้วก็พวกอุปกรณ์ที่เกรดมันไม่เหมือนกันเนาะข้อที่1ก็คือเกรดอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ว่าสิ่งที่มันต่างจากเครื่อง PC คืออะไรนะครับอันดับแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ CPU นะครับโดยทั่วไปแล้ว CPU ของ Workstation ถ้าเป็นของ Intel ก็จะเป็นตระกูล Xeon นะครับเนี่ยหน้าตามันก็จะประมาณนี้แล้วแต่รุ่นนะกระดองก็จะประมาณนี้ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็จะใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับทุกวันนี้ก็จะเป็น Xeon Go อะไรประมาณนี้หลายรุ่นที่ออกมาผมก็ตามไม่ทันแล้วตัวนี้เป็น Xeon E5 นะครับตัว 2680 V3 ตัวนี้น่าจะประมาณเกือบ10 ปีได้แล้วอายุของมัน แต่ว่าเรามาดู CPU ของเครื่อง PC หรือว่าโน้ตบุ๊กในยุคเดียวกันมันก็จะเป็น Intel Core i5 i7 อะไรประมาณนี้หรือว่าเป็น Pentium นะครับเนี่ยตัวนี้เป็น Pentium จากเครื่องเก่าผมนะตัวนี้ก็จากโน้ตบุ๊กเก่าสังเกตดูมันจะต่างกันนะการออกแบบตัวนี้คอจะเยอะมากนะครับตัวนี้คออาจจะประมาณ2คอ4คออย่างเก่งก็6หรือ8คออะไรประมาณนี้แต่พวกที่เป็น Intel Xeon หรือว่าถ้าเป็น AMD ก็จะเป็น Threadripper เนาะก็อาจจะเริ่มต้นที่10คอ20 thread หรือว่าไปจนถึงหลัก96คอ182 thread ก็มีนะครับเนี่ย CPU มันถูกออกแบบมาสำหรับเซิร์ฟเวอร์นะมาดูตัวที่2ที่มันต่างกันนะเนี่ยครับมันคือ RAM ถ้าเป็น RAM PC ก็จะเป็น RAM DDR 2 3 4 5 DDR 1อะไรก็ว่าไปนะครับแต่สำหรับตัว Workstation ส่วนใหญ่ก็จะเป็นDDR 1 2 3 4 5 6เหมือนกันเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันต่างไปเนาะมันจะมีชิปตัวนี้ครับเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นแรมที่เป็น ECC ก็คือสามารถตรวจเช็ค Error ได้นะครับมันคือแรมชนิด Error Correcting Code เนี่ยจะมีชิปตัวนี้เพิ่มมานะครับถ้าสังเกตว่าแรมของ PC มันจะไม่มีชิปตัวพิเศษตัวนี้เพิ่มนะเห็นไหมก็จะเป็นมีแต่ชิปความจำเนี่ยวางอยู่แบบนี้แต่ถ้าเป็น ECC นะครับจะมีชิปตัวนี้เพิ่มมาก็จะต่างจากแรมธรรมดาทั่วไปที่มันมีตัวเช็ค Error นะครับจะเป็นแรมชนิดพิเศษที่ใช้สำหรับเซิร์ฟเวอร์เลยล่ะผมมองว่า Workstation มันก็คล้ายๆกับเซิร์ฟเวอร์ที่มันสามารถไปนั่งทำงานได้แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ
ให้บริการซะมากกว่าแต่ Workstation เราก็ไปนั่งทำงานหน้าเครื่องมันแล้วก็มีการ์ดจอมีอะไรนะครับนอกจากชนิดของ RAM ที่เป็น ECC แล้วเนาะก็จะมีขนาดของ RAM ที่เราใส่ได้นะเครื่องนี้ผมก็อัดไป64 กิกแล้วมันยังใส่ได้เยอะกว่านี้อีกนะแรมตัวนี้มีอยู่1 2 3 4สล็อตละ32 กิกได้ฝั่งละ128 กิกละอีกตัว CPU Riser ตัวนี้ก็ใส่ได้อีกนะครับนี่ก็128ใส่แรมทั้งหมดได้256 กิกเลยนะครับอยู่ที่ว่างานเราต้องใช้แรมเยอะขนาดนี้หรือเปล่าแล้วก็มีตังค์ซื้อแรมเยอะขนาดนี้ไหมนะครับอีกอย่างหนึ่งคือนอกจากจะเป็น Xeon แล้วมันก็สามารถใส่ CPU ได้มากกว่า1ตัวเนาะอย่างตัวนี้ก็ใส่ได้2นะครับWorkstation ที่มันไม่ได้สเปคสูงมากก็จะเป็น CPU ตัวเดียวเนาะแต่ถ้าเป็นรับงานที่หนักๆหน่อยก็จะมี CPU 2 ตัวนะครับอย่างตัวนี้ก็สามารถใส่ได้2ตัวนะ32 Core 64 Thread นะครับเห็นความต่างกันแล้วใช่ไหมครับมันใส่แรมได้เยอะมากแล้วก็เป็นแรม ECC นอกจากนี้ก็จะเป็นสามารถใส่ CPU Intel Xeon ได้2ตัวซึ่งมันก็ทำให้เราสามารถอัดแรมได้เยอะนั่นแหละเพราะว่าถ้าเป็นCPU ที่เป็น Core i3 i5 อะไรพวกนี้มันก็จะรองรับแรมได้ไม่เยอะมากขนาดนี้นะครับพอเราแกะลงมาดูแล้วเห็นอะไรไหมครับนี่พัดลม1 2 3 4 5นี่ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง6ตัวนะครับพัดลมมันเยอะมากนะครับในตัว power supply อีกตัวหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7พัดลม7ตัวนะครับแต่เสียงเงียบมากนี่การออกแบบการระบายความร้อนเนาะเรื่องของ airflow นะครับดูดหน้าแล้วก็เป่าออกหลังนะประมาณนี้มันทำให้เครื่อง workstation มันสามารถเปิดได้ทำงานได้ตลอด24 ชั่วโมงโดยอาจจะไม่ต้องปิดเลยก็ได้นะคล้ายๆกับเซิร์ฟเวอร์เลยแต่เซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่ก็จะไม่เน้นพวกการ์ดจอนะครับพอมาถึงการ์ดจอแล้วก็จะไปดูการ์ดจอว่ามันต่างจากเครื่อง Desktop PC ยังไงนะครับเพราะว่าเครื่อง Workstation ส่วนใหญ่เขาเอามาทำงานที่เป็นงานออกแบบหรือว่าเป็นงานเฉพาะด้านนะครับการ์ดจอมันก็จะเป็นการ์ดที่สำหรับงานออกแบบงานพวกCAD พวกแคมพวกตัดต่อต่างๆตระกูลที่ NVIDIA เขาพัฒนามาก็จะเป็น Quadro นะครับแล้วก็เป็นถ้าเป็น AMD ก็จะเป็นน่าจะเป็น FirePro นะครับถ้าของเครื่อง PC ที่เราเอาไว้เล่นเกมก็จะเป็น GeForce แต่ของ NVIDIA ก็จะเป็น Quadro นี่อย่างตัวนี้ก็ NVIDIA Quadro K 2002มีหลายซีรีส์นะครับซีรีส์หลังๆก็จะเป็น Quadro RTX รองรับพวก Ray Tracing คล้ายๆกับเครื่อง Desktop PC ที่มี GeForce RTX นะครับตัวนี้ Quadro K 2002ตัวที่ผมใส่อยู่เป็น Quadro T1000 นะครับสังเกตว่าการ์ดจอมันจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะพัดลมก็จะเป็นโบเวอร์เล็กๆแบบนี้เห็นแบบนี้กินไฟนิดเดียวนะครับแต่ว่ารันพวกงานเรนเดอร์ตัดต่อวิดีโอได้ดีมากนะครับการ์ดจอแล้วก็มาดูพอร์ตมันจะต่อจอได้เยอะนะครับอย่างตัวนี้ตัว K 2002ตัวนี้ต่อได้3จอนะครับเนี่ยแล้วมาดูตัว T1000 นะครับตัวนี้ NVIDIA Quadro T1000 นะครับสามารถต่อจอได้4จอนะครับตัวนี้เป็น Mini Display Port ต่อได้สูงสุด4จอนะไม่แน่ใจว่า 6K หรือ 8K นะครับตัวนี้สเปคสูงสุดมันเป็น Mini Display Port ก็จะมีหัวแปลงมาให้นะเป็น Display Port นะครับนอกจากนี้เมนบอร์ดมันก็จะมีฟังก์ชันในการทำเรทนะครับแล้วก็มีพวกพอร์ตเชื่อมต่อเยอะมากพวกพอร์ต PCI Express นะครับ1 2 3 4 5 6 ช่องครับนี่พอร์ตพวก Serial ATA ก็เยอะนะครับ Serial ATA 1 2 3 4 5 6 พอร์ตนะครับ
ที่ใช้ได้แล้วเรายังสามารถใช้การ์ดต่อเพิ่มได้อีกนะครับการ์ดเรทอะไรต่างๆดูแล้วมันเหมือนเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งเลยเนาะเหมือนเซิร์ฟเวอร์ที่มีการ์ดจอนะครับเพราะว่าปกติเซิร์ฟเวอร์เราก็จะไม่ค่อยได้ไปนั่งที่หน้าเครื่องมันไงเราจะรีโมทหรือว่าเป็นการคอนเนคเข้าไปใช้งานซะมากกว่านะครับแต่ความแตกต่างระหว่างเซิร์ฟเวอร์กับ Workstation ก็คือมันมีการ์ดจอนะครับตัว Workstation แต่ทุกวันนี้เซิร์ฟเวอร์บางตัวก็จะมีการ์ดจอเหมือนกันนะไว้รันพวก AI นะครับก็สามารถใช้การ์ดจอพวกนี้ได้บนเซิร์ฟเวอร์แต่ว่าuser ไม่จำเป็นต้องไปนั่งหน้าเครื่องเนาะแต่ Workstation มันจะถูกออกแบบให้คนมานั่งทำงานหน้าเครื่องนะครับก็จะประมาณนี้ที่มันต่างจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนาะแต่อุปกรณ์พวกแรมพวก CPU อะไรต่างๆพวก supply เนี่ยเกรดเดียวกับเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับถ้าเอาไปทำเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะเพียงแค่มันขาดพวกฟังก์ชันตัวเรียกว่าอะไรนะ hot swap คือการถอดอุปกรณ์ออกโดยไม่ต้องชัตดาวน์เครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีฟังก์ชันพวกนั้นนะครับแล้วก็มีพวกช่องการ์ดแลนเยอะกว่าอะไรประมาณนี้ถามว่าการ์ดจอพวกนี้มันเอาไปใช้งานกับเครื่องที่เป็นเดสก์ท็อป PC ได้ไหมก็ได้นะไม่ได้ติดอะไรเพียงแต่ว่าไปเล่นเกมมันก็อาจจะพอเล่นได้แต่มันไม่สุดเท่า PC ในราคาเท่ากันเนาะเพราะว่าการ์ดพวกนี้มันแพงนะครับคอร์โดนี่แพงมากตัวเล็กๆนี่น่าจะหลักหมื่นตัวอย่างตัวนี้ออกใหม่ก็น่าจะ15,000นะครับ15,000หรือ20,000ไม่แน่ใจนะแต่ถือว่าแพงแหละอย่างตัวนี้ผมก็เพิ่มการ์ด Wi-Fi นะครับไม่ต้องต่อสายแลนเพราะว่ามาใช้ที่บ้านแล้วก็เพิ่มการ์ดใส่ M.2 เนาะเพราะว่าบอร์ดรุ่นนี้มันเก่าไปแล้วไม่มีช่องใส่ M.2 นะครับผมก็ซื้อการ์ดเพิ่มแล้วก็มาลง Windows ที่การ์ด M.2 ตัวนี้นะครับก็มีการ์ด Wi-Fi เป็นตัวนี้ก็จะมีเสา Wi-Fi ด้านหลังนะครับนี่ต่อมาประมาณนี้เราไม่ต้องต่อสายแลนแล้วนะครับโอเคครับวันนี้ก็มาเล่าแล้วก็มาแกะให้ดูว่าไอ้เครื่องที่เขาบอกว่ามันเป็น Workstation มันต่างจากเครื่อง Desktop PC ยังไงเผื่อหลายๆคนก็อาจจะมีความสงสัยเนาะไม่เคยใช้ตัวเครื่อง Workstation จริงๆจังๆสักทีผมก็เพิ่งได้เอามาลองเล่นดูเนาะอย่างเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องมือสองที่ผมซื้อมาราคาไม่ค่อยแพงมากแล้วก็มาอัปเกรดพวกตัว CPU เป็นรุ่นใหม่ขึ้นอัปเกรดแรมให้มีความจุสูงขึ้นแล้วก็อัปเกรดการ์ดจออัปเกรดตัว M.2 เข้าไปให้มันมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับส่วนการใช้งานนะก็จะเอามาทำพวกข้อมูลที่มันเยอะๆนะครับมันก็จะสามารถทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็ได้สะดวกขึ้นถามว่าพวกDesktop PC มันทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่ว่าหลายอย่างเครื่อง Workstation จะเหมาะกว่าเพราะว่ามันมีแรมที่เยอะมีจำนวนคอ CPU ที่เยอะความหมายคือมีสมองประมวลผลที่เยอะขึ้นมีหัวความคิดช่วยกันเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้มีแรมก็คือมีหน่วยความจำในการทำงานเยอะขึ้นนะครับถ้าเป็นเครื่องโน้ตบุ๊กผมใส่สูงสุดก็ได้แค่16 กิกนะครับแต่เครื่อง Workstation ตัวนี้ถ้าเรามีงานที่มันใหญ่ๆสเกลใหญ่ขึ้นฐานข้อมูลขนาดใหญ่หรือว่าพวก AI พวกอะไรเงี้ยเราสามารถเพิ่มแรมหรือว่าอัดการ์ดจอที่มันสเปคสูงขึ้นได้อีกนะครับซึ่งตัว PC มันก็จะมีข้อจำกัดของไอ้เจ้า CPU เนี่ยบอกว่าใส่แรมสูงสุดได้เท่าไหร่อาจจะไม่ถึง100 กิกนะครับมันก็ไปติดอยู่ที่เมนบอร์ดแล้วก็ติดที่ CPU อะไรประมาณเนี้ย
มันก็มีข้อจำกัดของมันเราก็จำเป็นต้องใช้เครื่อง workstation ที่มันประสิทธิภาพสูงกว่าในการรันงานที่มันหนักๆนะถามว่างานหนักๆมันคืองานอะไรบ้างก็จะมีงานที่เป็นเกี่ยวกับการตัดต่อนะครับโปรแกรมตัดต่อที่เราตัดต่อคลิปอะไรที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้นะพวกตัดต่อคลิปมันจะใช้พลังของการ์ดจอ RAM แล้วก็ตัว CPU นะครับในการประมวลผลเพื่อให้เราทำเอฟเฟกต์อะไรต่างๆตัดเอาคลิปมาชนกันซ้อนคลิปใส่ข้อความอะไรต่างๆให้มันเกิดเป็นคลิปที่เราดูกันเนี่ยมันต้องใช้พลังประมวลผลของพวกการ์ดจอ RAM CPU แล้วก็ดิสก์ต่างๆที่มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าโน้ตบุ๊กนะครับนอกจากนี้นอกจากพวกโปรแกรมตัดต่อแล้วก็จะมีโปรแกรมที่เป็นพวก AI หรือว่าโปรแกรมที่ทำข้อมูลต่างๆนะครับอย่างพวก Data Warehouse ที่ผมทำsupport การทำงานอยู่ก็จะเป็นมันดึงข้อมูลใหญ่มากประมาณ 2-3 ล้านเรคคอร์ดอะไรขึ้นประมาณนี้เวลาเราโหลดข้อมูลเข้าชุด Power BI มันก็จะถ้าเป็นเครื่องโน้ตบุ๊กบางทีมันจะช้าจะแฮงก์ไปเลยเราใช้เครื่องที่สเปคสูงมันก็มีแรมเยอะมันก็โหลดเข้าได้โดยไม่ติดขัดนะครับนี่ก็เป็นคร่าวๆที่ผมเอามาประยุกต์ใช้กับงานตัวเองเนาะแล้วก็จะมีบางคนที่เขาเอาไปใช้ประสิทธิภาพของการ์ดจอพวกนี้ก็อย่างงานออกแบบพวกออกแบบตึก SolidWorks หรือว่าพวก AutoCAD ที่เขียนแบบอะไรที่ซับซ้อนมันก็จะใช้พลังของNVIDIA Quadro ตัวนี้ออกมาได้ดีกว่านะครับที่เป็นการ์ดจอ GeForce ธรรมดาตัวนั้นมันก็จะไม่มีคำสั่งประมวลผลนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Quadro มันก็จะมีคำสั่งพิเศษพวกนั้นให้เราสามารถทำงานเรนเดอร์ได้เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นการเขียนแบบเรียลไทม์วางลงไปมันก็จะเรนเดอร์ออกมาให้เห็นภาพได้เลยอะไรประมาณนี้ซึ่งสามารถทำงานได้เร็วกว่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องมันเสถียรกว่าเพราะว่าพวกประสิทธิภาพแล้วก็ความทนทานการออกแบบ Airflow ต่างๆที่มันต่างจากเครื่อง PC ให้เราสามารถทำงานได้นานๆโดยที่เครื่องมันไม่แฮงก์ไม่ขึ้นจอฟ้าไม่อะไรล่ะใช้อยู่แล้วก็เด้งออกอะไรประมาณนี้เพราะว่าพวกแรมพวกอะไรมันจะเกรดเดียวกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์เท่าที่ผมดูนะเหมือนเซิร์ฟเวอร์เลยเพียงแต่ว่ามันมีส่วนติดต่อผู้ใช้ก็คือมีการ์ดจอให้เรามานั่งทำงานอยู่หน้าเครื่องแบบนี้นะครับสำหรับการเล่นเกมนะเท่าที่ผมอัปเกรดเครื่องนี้มาแล้วก็ลองเล่นดูCyberpunk 2077 Red Dead Redemption 2 ลองเล่นกับจอ 2K เล่นได้นะครับความละเอียดประมาณกลางๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็น Cyberpunk ผมเล่นอยู่ที่ประมาณถ้าลื่นๆเลยก็คือเล่นเป็น Full HD นะครับเป็น Full HD 1080p เล่นได้สเปคไปกลางไปยันไฮเลยถ้าเล่นด้วยสตรีมด้วยก็ปรับมาที่สเปคกลางๆยังเล่นได้นะครับแล้วก็พวกโปรแกรมตัดต่ออย่างผมใช้เป็นDaVinci Resolve เนี่ยก็สามารถใช้งานตัดต่อ 4K 30p ได้สบายเลยนะครับลื่นๆเลยนะครับก็เทียบกับตัว MacBook M1 MacBook Air M1 ที่ผมใช้อยู่ตัวนี้แรงกว่านะเพราะว่าการ์ดจอแล้วก็แรมมันเยอะกว่าเนาะแล้วก็คอประมวลผลมันเยอะนะครับเวลาเราใส่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆตัว MacBook M1 ที่ใช้อยู่รู้สึกว่ามันจะค้างนะครับถ้าเราใส่พวกเอฟเฟกต์พวกข้อความเยอะๆมันก็จะค้างแต่ว่าเครื่องนี้สามารถทำงานได้สบายเลยนะครับก็เหมาะสำหรับการเอามาทำตัดต่อเนาะอย่างเครื่องนี้ก็สเปคเก่ามากแล้วก็ยังดีอยู่เลยนะหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่อยากจะรู้เกี่ยวกับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ว่า
Desktop PC มันต่างจาก Workstation ยังไงเราจะเลือกตัวไหนมาใช้สำหรับงานของเราถ้าเรามีงบไม่จำกัดก็อาจจะต้องเลือก Workstation เพราะว่า Workstation ตัวหนึ่งเนี่ยค่อนข้างแพงเนาะน่าจะหลักหลายหมื่นไปยันหลักแสนหลักหลายแสนก็มีนะครับแล้วแต่สเปค CPU สเปคพวกหนักๆก็การ์ดจอเนี่ยการ์ดจอตัวละ 2-3 แสนก็มีนะครับ ไม่แปลกอะไรที่ราคาพวกการ์ดจอทำงานมันจะแพงขนาดนั้นนะแล้วก็ถ้าการเล่นเกมก็อาจจะไม่ได้ไปแพงถึงขนาดนั้นนะครับบางคนเขาอาจจะคุ้มเพราะว่าเขาเอามารันงาน 2-3 งานเขาก็ได้ทุนคืนแล้วอะไรประมาณนี้สำหรับผมก็เอาเครื่องมือสองนี่แหละมาใช้งานแต่ว่ามันก็ยังไม่ตกสเปคมากมายนะมันก็ยังตอบโจทย์การทำงานผมอยู่ผมเอามาทำพวกเซิร์ฟเวอร์ข้อมูลหรือว่าทำพวกลองเล่นระบบ AI ก็ตอบโจทย์การทำงานของผมก็ถือว่าเครื่องนี้มันซื้อมามันก็คุ้มนะครับแล้วก็บางทีผมก็มานั่งทำงานบางทีก็แทบลืมตัวโน้ตบุ๊กไปแล้วตอนนี้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจบที่เครื่องเดียวเล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดีนะครับถ้ามีงบก็ไปหาเอาเป็นเครื่องมือสองที่เป็น Workstation มาใช้ผมว่าก็โอเคอยู่นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะก็แยกออกกันหรือเปล่าว่าตัวไหนเป็น Workstation ตัวไหนเป็น Desktop PC เราไปดูเครื่องที่บ้านของเราตอนนี้เราเป็น Workstation หรือว่าเป็น Desktop PC ก็อย่างที่ผมนำเสนอให้ฟังว่าพวก2ตัวนี้มันต่างกันยังไงผมมองว่าไอ้ Workstation เนี่ยมันเกือบจะเป็นเซิร์ฟเวอร์นะมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มีการ์ดจอมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องมานั่งทำงานหน้าเครื่องได้เอาแบบนี้ก็ได้นะครับสเปคของทุกอย่างเหมือนเซิร์ฟเวอร์เลยนะพวก CPU พวกเมนบอร์ดพวกไอ้ RAM อะไรต่างๆนี่อันเดียวกันกับเซิร์ฟเวอร์เลย CPU ก็ Xeon RAM ก็ ECC Power Supply ก็แบบเกรดดีมากนะครับสำหรับใครที่มองว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้หรือว่าคลิปรีวิวต่างๆจากทางช่องของเรานะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเผื่อมีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวมานำเสนอมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนะครับใครมีข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะหรือว่าอยากจะเสริมจุดไหนที่ผมขาดตกบกพร่องไปก็สามารถพิมพ์เสริมเข้ามาเลยก็ได้นะครับเป็นความรู้แชร์ความรู้กันว่าสิ่งนี้บางทีผมอาจจะไม่ได้รู้ลึกเหมือนท่านเพราะว่าบางคนเขาก็ใช้เครื่อง Workstation พวกนี้มาตลอดการทำงาน 20-30 ปีก็ได้นะครับเอาความรู้มาแชร์กันความรู้ไม่มีวันสูญหายนะยิ่งแชร์กันมากเรายิ่งได้ข้อมูลได้ความรู้เยอะขึ้นนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย